ไปดูประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยจะได้เตือนกันนะครับคุณผู้ชมครับกรมอุตุครับพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าระบุว่าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนครับทำให้ไทยตอนนี้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับไทยตอนบนเราครับยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่รวมไปถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเหนือกับอีสานยังเตือนเหมือนเดิมนะฝนฟ้าคะนองและลูกเห็บตกนะฮะ